ลาไปโรงพยาบาลพกโทรศัพท์ไปไหมพกค่ะตอนมาโรงพยาบาลก็เคยใช้โทรศัพท์ค่ะใช้เป็นบางโอกาสเวลามาโรงพยาบาลก็พกโทรศัพท์มานะคะเคยใช้โทรศัพท์ในโรงพยาบาลไหมเคยครับเคยเล่นโซเชียลโทรหาที่ทำงานบ้างอะครับปกติผมมาโรงพยาบาลผมก็มีโทรศัพท์มาเพราะว่าผมติดต่อเพื่อนแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงครับส่วนใหญ่ก็มีโทรบ้างแล้วก็ถ้าว่ารอคุณหมอก็ใช้เล่นเกมค่ะคิดว่าคลื่นโทรศัพท์มือถือมีผลกับเครื่องมือการแพทย์ครับในความคิดผมถ้าสัญญาณมือถือมีผลกับเครื่องมือการแพทย์ไหมอันนี้ไม่แน่ใจครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีในส่วนของคลื่นรบกวนก็ได้นะครับในความคิดปัจจุบันโทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วเพราะเทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือนอกจากจะช่วยให้การติดต่อสื่อสารสะดวกรวดเร็วแล้วยังช่วยอำนวยความสะดวกสบายในด้านต่างๆแต่หลายคนยังเกิดความกังวลว่าคลื่นจากโทรศัพท์มือถือจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและอาจรบกวนการทำงานของอุปกรณ์ทางการแพทย์ซึ่งกรณีดังกล่าวได้มีนักวิชาการออกมาให้ข้อเท็จจริงว่าคลื่นจากสัญญาณมือถือหรือแม้แต่คลื่นจากสถานีฐานเป็นคลื่นที่มีความถี่ต่ำซึ่งไม่รบกวนการทำงานของอุปกรณ์ทางการแพทย์และไม่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในร่างกายจึงไม่เป็นอันตรายคือการจัดสรรคลื่นเนี่ยมันมีการแบ่งประเภทของความถี่เพื่อให้เหมาะกับการประยุกต์ใช้งานต่างๆนะครับกรณีถ้ามันมีการประยุกต์ใช้งานกันตรงกันความถี่ตรงกันก็จะกวนกันครับแต่เนื่องจากมีการแบ่งแยกความถี่ให้เหมาะกับการใช้งานต่างๆที่แตกต่างกันนะครับเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องนี้ปัญหาเรื่องที่ว่าคลื่นมันมีความถี่เดียวกันมันซ้อนกันมันทับกันกวนกันอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจัดสรรความถี่ครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะไปกวนกันเนี่ยไม่มีนะครับเสี่ยงไหมคือเขาป้องกันไว้ก่อนนะครับความเสี่ยงสำหรับผมเนี่ยน้อยมากนะครับแต่เขากันไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนเป็น High Standard อย่างที่พูดครับ